อนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น3แล้วนะครับพี่ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของแปลนเนี่ยชั้น2และชั้น3ก็จะมีความเหมือนกันก็คือมันก็จะมีเป็นโถงอยู่ตรงกลางแล้วก็แบ่งพื้นที่ออกเป็น2ฝั่งหน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลยก็คือส่วนของโถงเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เวลาเราขึ้นบันไดมาหรือออกจากลิฟต์มาเองก็ตามเราจะมองออกมาเห็นสิ่งนี้ก็คือเป็นระเบียงที่เปิดเห็นพื้นที่ outdoor อันนี้ผมถามพี่ในแง่ของการวางแปลนก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าจริงๆปกติเวลาผมเห็นบ้านลักษณะที่เป็นทาวน์โฮมเป็นบ้านแนวตั้งแบบนี้เนี่ยเวลาเขามีการดีไซน์ตัวคอลิฟต์หรือบันไดเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้น2แบบนะพี่คือถ้าไม่อยู่กลางก็จะไปอยู่ด้านหลังแต่ว่าการวาง2แบบ2ตำแหน่งเนี่ยแน่นอนว่ามันเปลี่ยนสเปซภายในไปเยอะมากๆเลยกับบ้านหลังนี้เองเนี่ยทำไมสุดท้ายพี่ถึงมาด้วยโซลูชันแบบนี้เชื่อว่าพี่ก็น่าจะคิดมาหลายตลบหลายออปชันแล้วเหมือนกันครับมันเริ่มต้นจากการบริหารพื้นที่ก่อนครับคือพอบ้านในเมืองเนี่ยที่ดินมันแพงเราอยากได้บ้านหลังใหญ่เราต้องคิดดูว่าแบบจะซ้อนยังไงให้ดีที่สุดแรกๆเนี่ยเราเริ่มต้นคิดจากเรื่องกฎหมายก่อนพอมันมีกฎหมายเรื่องเซตแบ็กเรื่องนู่นนี่อะไรต่างๆเรื่องขนาดอาคารเนี่ยเราพยายามเลือกเซตแบ็กและไซส์ของอาคารที่มันแบบเหมาะสมเราจะเน้นว่าแบบอาคารสูงสักประมาณ15เมตรรอบๆข้างที่แบบเป็นผนังทึบอย่างนี้กับเขตที่ดิน1เมตรจะได้อาคารที่แม็กซิมัมที่สุดก็เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนพอมาเสร็จอย่างนี้ปุ๊บแล้วจะเริ่มพอมันกำหนดความสูงแล้วว่าเราทำได้15เมตรหรือทำ4ชั้นหรือ4ชั้นครึ่ง5ชั้นอะไรเงี้ยก็เลือกเอาเสร็จแล้วจะเป็นการคิดเรื่อง circulation แนวตั้งละโดยที่ circulation แนวตั้งเนี่ยเราก็ลองวางสกีมเอาไปอยู่แบบทำแบนๆอยู่ชิดฝั่งนู้นหรือทำแบบเอาลวดไปอยู่ข้างหลังเลยแบ่งเป็น2ก้อนอะไรเงี้ยอะไรดีที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการไปมองพื้นที่ชั้น1ว่าอะไรมันจะเข้าถึงและเจอสเปซข้างล่างที่สวยกว่ากันแค่นั้นไม่พอมันจะมีโซนเซอร์วิสด้วยที่เราต้องแบบพยายามบริหารโซนเซอร์วิสให้ได้ว่าแบบถ้าบันไดมันอยู่ข้างหลังแล้วโซนเซอร์วิสมันจะไปหลบอยู่โซนไหนเนี่ยจะมีความยากทั้งการมองข้างล่างพอกลับขึ้นมามองข้างบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของตั้งแต่ข้างบนขึ้นไปละถ้า circulation บางทีแนวตั้งมันไปอยู่ข้างหลังห้องเนี่ยมันจะออกมาเป็นพื้นที่ใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าก็ชั้น2เนี่ยน่าจะเหมาะสวยดีเลยจะเป็นสเปซใหญ่ๆแต่พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเริ่มมีปัญหากับการวางห้องนอนละจะต้องเกิด circulation ที่ยาวๆเข้ามาอีกอันนึงเพื่อแยก2ห้องได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ห้องพอมันเกิด circulation ข้างหลังห้องบางห้องเนี่ยจะได้หน้าต่างไม่ครบทุกด้านเพราะมันต้องแบบเหลือเป็น circulation ต่อไปนะครับก็เลยทำให้การวางอย่างนี้เนี่ยได้ห้องหน้ากับห้องหลังแล้วก็เรื่อง circulation แนวนอนละอย่างนี้จะประหยัดพื้นที่ที่สุดบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะเสียนิดเดียวนะแต่พอนับไปละ 3-4 ชั้นเนี่ยหายไปตั้งแบบ 70-80 ตารางเมตรเมื่อเราคิดภาพรวมทั้งหมดแล้วชั้นทั้ง2ชั้น3ชั้น4แล้วเนี่ยสุดท้ายการเอาโถงมาไว้ตรงนี้เนี่ยมันแบ่งและทำให้พื้นที่ทั้งหมดมันคุ้มค่ามากกว่านะพี่แต่กรณีนี้เนี่ยจะทำระเบิดได้ต่อเมื่อเนี่ยพื้นที่ชั้น2มันต้องใหญ่มากซึ่งสิ่งที่เราเดินผ่านอยู่แล้วเนี่ย living room เนี่ยเราสามารถใส่แบบโซฟาชิ้นใหญ่ได้เลยจริงๆแล้วถ้าตัดเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นออกเนี่ยข้างหน้าสามารถวางโต๊ะกินข้าวกับโซฟาก็ยังได้จะปรับเปลี่ยนตรงนั้นก็ได้และข้างหลังเนี่ยก็ยังได้เป็นห้องทานข้าวที่ใหญ่พอสมควรซึ่งพอมันใหญ่ทั้งคู่แล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้แล้วว่าจะแยกก็ได้หรือรวมเป็นก้อนเดียวก็ได้ครับแต่สุดท้ายพอมาด้วยโซลูชันแบบนี้ที่พี่เอาคอลิฟต์และบันไดอยู่ตรงกลางเนี่ยก็เราเสียพื้นที่กับส่วนตรงนี้น้อยนะพี่แล้วก็ไปได้พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆที่สำคัญก็คือในแต่ละชั้นมันมีพื้นที่ที่พี่เลือกให้มันเชื่อมต่อกับระเบียงด้วยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกที่ผมบอกพี่ว่าผมชอบที่ชั้น1มันมี outdoor มันมีชีวิตชีวาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันกลายเป็นชั้น2ชั้น3ก็มีหมดเลยก็มีหมดเลยแล้วก็กลายว่ามันเป็นลักษณะของทาวน์โฮมที่เราได้พื้นที่ outdoor เยอะตัวบ้านเนี่ยครับเราจะดีไซน์ให้แบบมีช่องเปิดด้านหน้าช่องเปิดด้านหลังด้านข้างตลอดแนวช่องเปิดเนี่ยมันจะหันมาหาผนังทึบอันนี้แล้วบางช่วงเนี่ยเราก็จะเว้นเป็นสเปซที่เป็น outdoor ครับก็ทำให้เหมือนแบบเราออกมาใช้ชีวิตอยู่ outdoor ได้สบายๆครับเอาจริงถ้าเกิดว่าเราจะเทียบกับบ้านเดี่ยวที่มันมีพื้นที่สวนโดยรอบบ้านนะครับอันนี้มันก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่านะพี่แต่อย่างน้อยการที่พี่คิดมาเนี่ยเราก็พยายามใส่ให้ได้มากที่สุดผมว่ามันก็ทดแทนได้อยู่นะพี่ใช่ครับคือเราก็มองว่าตอนนี้เรากำลังทำโปรดักต์บ้านใหญ่ๆใจกลางเมืองคู่แข่งที่เราเปรียบเทียบเลยก็คือคอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์ในเมืองเหมือนกันซึ่งคอนโดมิเนียมเนี่ย
ผู้อยู่อาศัยเนี่ยหลักๆก็จะต้องอยู่ภายในมีพื้นที่สวนเหมือนกันที่เป็นส่วนกลางแต่มันก็เป็นส่วนรวมใช่ไหมครับก็ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ก็มีพื้นที่สวนอยู่เหมือนกันเล็กๆอยู่หลังบ้านอะไรครับเราจะทำไงให้แบบคนอยู่ในเมืองบ้านใหญ่ๆแล้วก็ยังแบบมีพื้นที่ outdoor อย่างนี้ที่มันเป็น private ได้สำหรับผมถือว่าก็เป็นหนึ่งวิธีการแก้ปัญหาที่ดีนะพี่แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบในอนาคตไปได้สมมติโครงการต่อๆไปของพี่เผื่ออาจจะยังมีรูปแบบของพื้นที่แบบนี้ที่มันดีขึ้นนะใช่ครับโอ้เราคุยกันเรื่องเป็นเรื่องเชิงอาร์คิเทคยาวนิดนึงเลยนะฮะทีนี้มาถึงชั้น3บ้างครับว่ามันแบ่งเป็นห้องอะไรบ้างก็คือ2ห้องนอนเลย2ห้องนอนด้านหน้าด้านหลังแล้วก็จะมีสเปซโล่งๆอยู่ตรงกลางอันนึงเป็นแบบพื้นที่ที่ทำเป็นอะไรก็ได้เป็น Family Room อะไรอย่างงี้ก็ได้งั้นเดี๋ยวให้พี่วินพาไปดูห้องในชั้น3ครับครับจากส่วนของตรงนี้เป็นระเบียงชั้น3นะพี่ที่เราก็กลับมายังส่วนของโถงลิฟต์โถงบันไดนะครับครับผมวันนี้พื้นที่พี่ก็ดีไซน์เป็นเชฟรอนด้วยนะพี่เฮ้ยนี่ต่อไปถึงประตูเลยเหรอฮะโอ้โหเก๋มากเลยฮะครับผมอันนี้บางคนก็ไม่สังเกตเหมือนกันก็เรามีแนวคิดว่าแอเรียตรงนี้ที่เป็นทางเดินหน้าลิฟต์ทางเดินบันไดต่างๆมันเป็นแอเรียที่เจ้าของบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องมาแต่งอินทีเรียกันเพิ่มกันมากเท่าไหร่ฉะนั้นพอส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันแล้วเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้มันดูแบบดีตั้งแต่วันแรกเลยอย่างพื้นที่น้องแคปสังเกตนะครับก็แล้วก็ใส่แพทเทิร์นเชฟรอนที่เป็นแบบเอามาจากข้างนอกอย่างตัวผนังหินตรงนี้ครับก็คือก็จะใส่หินอ่อนมาให้ครบหมดเลยทุกชั้นมีเส้นสแตนเลสสีทองเหลืองเนี่ยก็อยู่นี้ด้วยในขณะที่ตรงช่วงตรงประตูนะครับที่สังเกตเนี่ยมันดูเหมือนเป็นวัสดุเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเราก็ลองคิดท่าประหลาดๆบ้างปกติประตูมันก็อาจจะเป็นไม้จริงไม้อัดกรูลามิเนตอะไรเงี้ยครับรอบนี้เราลองดูถ้าเอาพื้นไม้เอนจิเนียร์ที่เราทำพื้นอันนี้ครับเหรอพี่เอาไปทำประตูครับมันก็จะแบบได้อีกอารมณ์นึงนะแล้วก็สิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเราได้เอาแพทเทิร์นเนี่ยไปต่อกันกับข้างบนนั้นแล้วก็สีอะไรมันก็จะเป็นแบบสีโทนเดียวกันหมดเลยไม่ต้องมาสนใจว่าประตูมันจะสีนึงพื้นมันจะเป็นสีนึงอะไรอย่างงี้จริงๆก็ไม่ได้มีข้อจำกัดเลยพี่ว่าใช่เอนจิเนียร์มันจะเอาไปทำเป็นประตูไม่ได้นะพี่ใช่ครับมันก็จะมีดีเทลอย่างตัววงกบที่มันจะเป็นอลูมิเนียมบางทีหลายๆโครงการทั่วไปก็ใช้ไม้หรือแบบไม้สำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ครับแต่ก็เราก็มองว่าอย่างประตูนี้เนี่ยถ้าเราใช้วงกบอลูมิเนียมภายนอกทำไมเราใช้วงกบอลูมิเนียมกับประตูไม้บ้างไม่ได้ล่ะแล้วก็เราก็ลองดูพอมาใส่เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปดีไซน์โมขึ้นมาอันหนึ่งพิเศษมาทำคล้ายๆเป็นตัวซับวงกบประกบทับไปข้างหน้าข้างหลังมันจะได้เส้นที่แบบวงกบที่แบบสลิมดูแบบเท่ๆโมเดิร์นครับแล้วข้อดีอันนึงเลยเนี่ยมันเป็นตัวจบของตัวบัวพื้นนะครับซับวงกบมันยืดมาบัวก็วิ่งมาชนจบสวยอันนี้คือเป็นดีเทลที่แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดูเรียบร้อยมากๆเลยนะครับถ้าหลายคนเห็นก็คือถ้ามันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา1กล่องเนี่ยมันก็จะดูใหญ่ๆเหมือนอ้วนๆหน่อยอันนี้คือพี่ก็ทำกล่องที่เล็กหน่อยบางหน่อยใช่มาแปะหน้าครับแล้วพอไอ้ส่วนที่มันยื่นออกมาเนี่ยไอ้ตัวบัวที่พื้นมันก็สามารถจะไปมีจุดจบได้ไม่งั้นมันก็เหมือนเราเห็นเซกชันของบัวลอยๆอย่างนี้นะพี่ปูดอยู่เก็บสียังไงดีอะไรเงี้ยครับจริงๆการที่เลือกใช้วงกบอลูมิเนียมก็มันดีกว่าไม้ในแง่ไหนบ้างพี่ส่วนของการที่ไม้ยืดหดอะไรอย่างนี้ไหมครับอย่างบางที่มันก็จะมีปิดไม่สนิทบ้างใช่ไหมครับใช่ครับไม้มันก็ต้องเรียกว่าเป็นวัสดุธรรมชาติตัวมันก็จะมีคุณสมบัติการยืดหดตามแบบความชื้นความร้อนเลยครับพอวงกบอลูมิเนียมเนี่ยมันก็สำเร็จรูปไม้เงี้ยแข็งแรงทนทานยึดกับผนังยึดยังไงมันก็อยู่ท่านั้นไปตลอดแล้วก็ถ้าถึงแม้มันจะมีรอยอะไรเนี่ยมันก็พ่นเก็บซ่อมสีได้ไม่ยากเหมือนกันวงกบนี้เราใช้สีแบบซาร่าที่แบบมาจากโรงงานเป็น powder coat ครับโอเคฮะก็ได้ดีเทลหลายอย่างเลยพี่เรื่องวัสดุเรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับทีนี้พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นห้องนอนด้วยนะพี่จะบอกว่าเป็นห้องนอนใหญ่ๆเลยก็ได้แต่ทีนี้มันมีประตูที่ซอย2ส่วนก็เลยตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ใช่ครับซึ่งพี่ดีไซน์เป็นเหมือน family room เป็นจะบอกว่าเป็น lounge ก็ได้พื้นที่พักผ่อนก็ได้นะฮะอย่างตรงนี้ไอเดียที่พี่ทำเป็นยังไงบ้างครับจะเห็นว่าเนี่ยมันมีมุมที่นั่งได้2จุดนะใช่เราก็จะมองแบบเราสมมุติลูกค้าแล้วกันว่าลูกค้ามีโปรไฟล์ยังไงบ้างเราก็จะมองว่าอันนี้จะเป็นแบบกลุ่มคนที่แบบวัยกลางคนหน่อย
มุมนี้ก็จะเป็นมุมคล้ายๆแบบนั่งเอนเตอร์เทนเมนต์หน่อยมีบาร์เครื่องดื่มข้างหลังครับแต่มุมด้านนี้เนี่ยเราก็จะเน้นว่าแบบอยากจะให้มันเป็นแอเรียที่มันดูธรรมชาติและคอนเนคกับพื้นที่ outdoor ครับเมื่อกี้แอเรียข้างนอกเนี่ยที่มันเป็น outdoor terrace เนี่ยครับวันอากาศดีๆเราไปนั่งข้างนอกเราก็อยู่กับต้นไม้จริงครับพออากาศเริ่มร้อนหน่อยเราเปลี่ยนเข้ามานั่งข้างในแล้วก็อยู่กับต้นไม้ที่แบบต้นไม้ปลอมแต่ก็เราก็พยายาม create feeling ให้มันดูอย่างนี้แบบธรรมชาติแต่ก็จะมีการใส่ต้นไม้จริงผสมอยู่ต้นข้างหลังนี่ครับอันนี้ก็เป็นอย่างอินเดียนะครับใช่ครับคือมุมนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ที่แบบเป็นโต๊ะริมหน้าต่างนะพี่บรรยากาศดีๆมองไปแล้วก็ข้างบนพี่ทำเป็นแบบเหมือนสกายไลท์แต่อันนี้ไม่ใช่สกายไลท์จริงนะฮะเป็นแสงที่แบบอันนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับมันก็จะเป็นแสงประดิษฐ์เป็น LED หมดเลยแล้วก็ถ้าครับสังเกตไฟมันก็จะเป็นแบบไฟที่แบบเดย์ไลท์สีขาวครับมันก็จะดูค่อนข้างเหมือนกับแสงอาทิตย์จริงๆที่แบบตอนกลางวันเราเห็นเนี่ยครับแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยครับบางทีมันแสงสีขาวเนี่ยมันก็ไม่แมทช์กับแสงวอร์มไวท์ฝั่งด้านหนึ่งทำมามันก็ดูไม่ค่อยเข้ากันเราก็จะมีไอเดียว่าแบบเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟ2สีได้ไหมนี่ถ้าสมมติว่าลองเปิดให้ดูก็มันจะเป็นอันนี้ถ้าปิดอันเนี้ยมันก็จะเป็นสีแค่วอร์มไวท์ครับแล้วก็อย่างนี้มันก็จะแบบพออยู่กลางคืนเนี่ยมันก็จะแบบเป็นธีมเดียวกันละได้ฟีลกว่าไม่กระโดดเกินไปครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นเพียงแค่1ไอเดียนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดจะทำตรงนี้เป็นห้องนอนก็ได้ก็เป็นส่วนพักผ่อนแล้วตรงนั้นก็เป็น walk-in closet อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ครับนี่ก็คือเป็น1ห้องขนาดใหญ่ฝั่งหน้าบ้านเลยใช่ครับแล้วก็ประตูบานนั้นก็คือเป็นอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งเหมือนเราจะบอกว่าถ้าห้องนี้คอมไบน์กันมันก็จะกลายเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนที่2ได้ครับก็ข้างบนก็จะมีห้องนอนใหญ่อีก1ห้องตอนนี้เหลืออีก1ชั้น4ให้พี่วินพาไปดูครับมีอีกเยอะมากเลยโอเคครับพี่ว้าวไหมครับว้าวเลยพี่โอ้มุมนี้สวยเลยฮะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของส่วนพักผ่อนของ Master Bedroom ใช่ครับแล้วก็ชั้น4คือมันเป็นห้องนอนทั้งฟลอร์เลยใช่ไหมฮะใช่ครับอันนี้มันก็ดีไซน์ให้เหมือนดูเป็นแบบเพนท์เฮาส์เลยเราก็จะมองว่าเจ้าของบ้านน่าจะได้แบบครอบครองสเปซที่น่าจะดีที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดของบ้านด้วยก็นี้ตรงนี้ทั้งชั้นเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดโล่งหมดเลยสำหรับบ้านหลังอื่นนะครับก็พอเจ้าของมาถึงปุ๊บเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรฟังก์ชันอะไรจะอยู่ตรงไหนอย่างบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยเราก็ลองดูว่าเราเอาเตียงนอนมาอยู่โซนหลังบ้านครับมันจะเป็นสเปซที่จะมีoutdoor sky terrace อันนี้ครับแล้วก็ฝั่งหน้าบ้านก็คือเป็น walk-in closet ใหญ่ๆเลยแล้วก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งจริงแล้วเนี่ยเตียงนอนจะไปวางฝั่งนู้นเนี่ยก็ยังสามารถวางได้สบายตรงนี้จะเปลี่ยนมาเป็นมุมห้องทำงานเดี่ยวๆเลยหรือจะเป็นโซฟากับทีวีอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเป็น private space ที่น่าอยู่มากเลยนะพี่แล้วก็เห็นพี่มีทำเป็นเหมือนเป็นแบบ pantry เป็นบาร์เล็กๆด้วยใช่ครับก็สามารถกินน้ำตรงนี้ได้เพราะมันก็เริ่มแบบไกลจากชั้น2ละก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างครับในส่วนของการตกแต่งก็มีการดึงเอาสีเขียวมาใช้ในแง่ของการที่พี่ทำช่องเปิดให้แสงธรรมชาติเข้ามานะครับก็จะเห็นว่ามี2ฝั่งทางด้านนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เองก็เป็นช่องใหญ่เลยที่เป็นส่วนของ terrace ด้านนอกอันนี้เนี่ยก็คือมันมีเรื่องของ ventilation ที่พี่คิดมาแล้วด้วยไหมฮะใช่ครับคือนอกเหนือจากเรื่อง ventilation หลักๆเราคงเริ่มต้นมาจากเราอยากได้ space outdoor อีกละที่บอกว่าเราอยากจะให้มันมีทุกชั้นชั้นนี้เราก็เลือกจะวางที่ไหนดีแล้วก็มีไอเดียอันหนึ่งว่าไหนๆมันเป็นชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราทำผนังแล้วก็เปิดโล่งขึ้นไปเลยได้ไหมอันนี้ก็พื้นที่outdoorส่วนใหญ่ของบ้านเนี่ยมันไปอยู่ฝั่งด้านข้างด้านนี้ครับชั้นนี้เราลองเลือกมาอยู่ฝั่งนี้บ้างเราก็จะได้ช่องเปิดทั้ง2ข้างแล้วครับก็พอมันมีช่องเปิด2ข้างสามารถเปิดหน้าต่างปิดมุ้งลวดให้แบบลมผ่านได้จริงๆนี่แทบจะเป็นเหมือนห้องเดียวเลยนะที่มันมีช่องเปิดฝั่งนี้ใช่ไหมพี่ใช่ครับแล้วก็พอมันพูดเรื่อง ventilation เนี่ยหรือว่าถ้าเราปิดม่านทึบฝั่งด้านนู้นเนี่ยที่คนภายนอกอาจจะมองเข้ามาได้เนี่ยบ้านใหญ่ๆอันนี้กับบ้านเล็กด้านข้างเนี่ยจะเป็นบ้านที่ไม่มีใครสามารถมองเข้ามาได้แล้วฉะนั้นมันเป็นบ้านที่เราสามารถมีออปชันในการเปิดม่านคาทิ้งไว้งี้ได้ตลอดเวลาเลย
แล้วก็เลือกได้ว่าเราอยู่กับแอร์แล้วก็อยู่แบบนี้ครับเราอยากจะให้มันแบบมีลมแล้วก็เปิดหน้าต่างสบายโอเคสเปซอันนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นสเปซที่แบบเราก็เหมือนเดิมเราอยากจะให้มันแบบกว้างพอที่จะวางนู่นนี่ได้ครับถ้ามันยืนตรงนี้ปั๊บหนึ่งเนี่ยมันก็สังเกตว่าจริงๆถึงแม้มันจะมีผนังครบ4ด้านนะครับแต่บางช่วงเนี่ยลมมันก็ผ่านเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เองจริงๆเราเข้าออกได้2ทางนะฮะพี่ทำประตู2ฝั่งไว้แล้วก็ยังมีอีก1ประตูที่เป็นประตูบันไดหนีไฟใช่ครับซึ่งถามว่าตัวนี้ก็เปิดได้นะพี่มันก็อาจจะได้ลมโฟลว์มากขึ้นครับก็ถ้าเปิดตรงนู้นเนี่ยก็จะสามารถเดินลงไปถึงชั้นล่างสุดได้เวลาเราอยู่อาศัยเนี่ยตรงนี้เราทำเป็นสวนต้องมีการเซอร์วิสเมนเทนแนนซ์รดน้ำต้นไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราล็อกประตู2บานนี้เราเปิดอันนู้นเอาไว้อันล็อกเอาไว้แม่บ้านเขาก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้เราได้เก็บกวาดใบไม้เนี่ยทำได้สบายพื้นที่ข้างนอกเนี่ยจะมีสเปซอีกเล็กๆอันหนึ่งก็เปิดโล่งนี้เหมือนกันก็แม่บ้านอะไรขึ้นมาตากผ้าอะไรข้างบนอยู่ข้างหลังนี้ออกไปได้ก็คล้ายๆเป็นโซนของแม่บ้านไปครับหรือสมมุติว่าคิดเผื่อไปว่าเสื้อผ้าเราใส่ตะกร้าไว้ตรงนี้ก็ได้นะเขาก็เอาลงไปซักให้ด้านล่างใช่ครับการตกแต่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะพี่ทำเป็นแบบซุ้มโค้งเป็นอาร์ชขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการเล่นระดับลดหลั่นสูงต่ำไปมีนูนมาบ้างหุบไปบ้างนี้นะครับใช่ก็จะเป็นเรื่องของมิตินะครับด้วยความที่พื้นที่มันไม่เยอะเราจะทำไงให้มันดูแบบมีความลึกหน่อยก็ต้องพยายามเล่นให้แบบตัวผนังนี้มันมีแบบหลายเลเยอร์ใส่แมทเทียลทั้งหินหลายๆสีหน่อยพวกนี้ก็จะเป็นหินจริงหมดเลยต้นไม้ปลอมพวกนี้ก็มาช่วยให้ผนังมันดูแบบไม่แข็งเกินไปในขณะที่เราก็เลือกแบบกระถางที่เป็นแบบต้นไม้จริงด้วยโดยที่ฟอร์มของผนังพวกนี้มันก็พยายามเรื่องเดิมนะครับหยิบเอา geometry มาใช้เหมือนกับที่ Art Deco มันพยายามใช้กันอยู่ครับโอเคฮะนี่เป็นอีก1มุมที่ประทับใจนะครับแล้วก็มันเป็นพื้นที่ outdoor ที่ private มากๆเลยจากส่วนพักผ่อนนะพี่ที่อยู่ด้านหลังบ้านตอนนี้เราก็เดินกลับมาทางฝั่งด้านหน้าบ้านครับก็จะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet อย่างที่พี่บอกไว้ซึ่งขนาดใหญ่มากเลยนะฮะใช่แล้วก็การตกแต่งผมก็ยังคงเห็นนะมีการเลือกใช้เป็นสีเขียว Spider Green นะฮะในเอลิเมนต์ต่างๆจะเป็นตัวโซฟาตรงนี้ก็ตามนะครับหรืออย่างตรงนี้ที่มันเป็นไอแลนด์นะครับแล้วก็หน้าบานบางส่วนก็เห็นมีเส้นที่มันเป็นสีทองตามมาด้วยครับในแง่ของการออกแบบตรงนี้จริงๆก็อยากให้มันต่อเนื่องตามกันมาใช่ไหมครับพี่ใช่ครับแล้วก็ส่วนของ walk-in closet เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ส่วนนี้เท่านั้นทั้งที่จริงๆส่วนนี้ใหญ่มากๆแล้วมันมีข้างๆตรงนี้อีกด้วยก็เป็น2ฝั่งเลยนะครับใช่ครับที่เราบอกว่าแบบมันเป็น open plan ครับนั้นสเปซตรงนี้จริงๆมันวางแบบตู้เสื้อผ้ากับเตียงนอนก็ยังได้แต่ก็เราก็ลองเลือกดูว่าถ้าเราจัดตู้เสื้อผ้าเยอะที่สุดรวมกันนี้ได้เกือบ16 เมตรตู้เสื้อผ้าเพราะว่าอยู่กัน2 คนก็สำหรับเสื้อผ้าเยอะๆนี้ก็เพียงพอครับแล้วมันก็จะมีแบบสเปซอย่างนี้ที่แบบมาถึงแล้วก็เอาแบบชุดมาถึงมาลองแล้วก็แบบมาวางอะไรอย่างนี้ได้หรือว่าบางทีก็เอาไว้เป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งมันก็มีแสงธรรมชาติเข้าจากภายนอกซึ่งอย่างเมื่อกี้แกบอกว่าถ้าจะวางเป็นโต๊ะทำงานอะไรก็ได้เหมือนกันผมว่ามุมนี้ก็ดีนะพี่ถ้าทำงานไปก็มองเห็นขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้หญิงแล้วอยากจะให้คุณผู้ชายเขามานั่งอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคือเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะพี่นะเขาเป็นคนเลือกให้เราแทนใช่ครับมาถึงส่วนของห้องน้ำแล้วนะครับอันนี้พี่ก็มีทำเป็นบานเฟียมคือเลือกจะปิดก็ได้ใช่ครับหรือเปิดออกแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะมีแนวคิดว่าแบบเราอยากให้ห้องน้ำเนี่ยมันจะมีโซนเปียกโซนแห้งแบบคำว่าเปียกก็เปียกจริงแห้งก็แห้งจริงเลยครับก็พอมันแห้งเนี่ยก็เราสามารถทำให้ประตูเนี่ยมันแบบไม่ต้องมีก็ได้พอมันไม่มีประตูเนี่ยก็ทั้งพื้นที่ห้องน้ำกับพื้นที่โซนแต่งตัวเนี่ยมันจะดูใหญ่ขึ้นทั้ง2 โซนครับแต่ถามว่าจะทำไงให้มันแห้งจริงเนี่ยลองสังเกตตรงที่ไอ้ประตูกระจกกั้นห้องอาบน้ำนะครับทั้งตัวชาวเวอร์ทั้งตัวทอยเลทเนี่ยเราจะใช้กระจกที่มันสูงเต็มฝ้าเลยพอมันสูงเต็มฝ้าเนี่ยพอมันปิดปุ๊บเนี่ยเวลาเราอาบน้ำเรื่องความชื้นเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างในแล้วเราก็จะมีพัดลมดูดอากาศ
ดูจากข้างนอกเลยมีติดตั้งไว้ให้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็ถ้าเป็นปกติทั่วไปกระจกมันจะสูงสแตนดาร์ดประมาณแบบ2 เมตร2 เมตร 20เราคิดว่าทำไมมันต้อง2 เมตร 20ล่ะไม่ถ้ามันแบบ 2.8 ไปเลยชนฝ้าไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ยสำหรับโซนห้องน้ำเนี่ยครับฉะนั้นตรงนี้ความชื้นมันแทบไม่มีเลยและสุดท้ายจริงๆพี่ก็ยังมีประตูตรงนี้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับที่เปิดระบายอากาศได้ด้วยแหละใช่แล้วก็ถ้ามาพูดถึงพื้นที่ข้างนอกตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเราพยายามทำให้บ้านเนี่ยมันมีเลเยอร์ของหน้ากากข้างนอกที่เป็นแบบดับเบิลสกินครับเลเยอร์ข้างนอกเนี่ยมันจะเว้นห่างมาจากตัวอาคารจริงๆก็หน้าที่หลักของมันเลยก็คือการกรองความร้อนเรื่องมุมมองแล้วมันก็ความร้อนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมาโดนในตัวกระจกข้างในครับโดยที่มันก็จะมีเสาเป็นเสาคลีปแล้วก็จะกรุกระเบื้องให้มันสวยเลยแมททีเรียลตรงนี้เป็นแบบแมททีเรียลที่ใส่มาตั้งแต่แรกแล้วครับทำไมเราต้องไปกรุกระเบื้องข้างนอกด้วย เพราะว่ามันก็มองเห็นจากในห้องน้ำแล้วก็เราก็พยายามใส่ต้นไม้ตรงนี้ซึ่งมันเป็นแบบมุมมองเขียวๆให้กับเจ้าของบ้านเรามองนี้มันก็จะเป็นต้นไม้ที่เป็นเขียวๆเป็นโฟกัสครับทะลุไปก็จะมีต้นไม้ใหญ่ข้างหลังของเพื่อนบ้านที่เป็นแบบเขียวๆเป็นแบ็คกราวด์ก็ถือว่าตรงนี้การเซตแบ็กมามันก็มีระยะห่างแล้วก็ทำให้ความร้อนแทนที่มันจะเข้ามาถึงภายในได้โดยตรงเลยมันก็เหมือนถูกกรองไปนะพี่ใช่ครับแล้วก็ผมก็ยังมองไม่เห็นส่วนของเชฟรอนด้านหน้าบ้านที่คุยกันตั้งแต่ชั้น 1เลยนะฮะอันนี้ก็คือเราได้มาเห็นมันแบบใกล้ๆเลยซึ่งอันนี้เนี่ยพอเราเห็นจากข้างนอกพอมาข้างในมันก็มีอยู่ตรงนั้นเหมือนกันก็คือผนังหินสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมครับถ้ามองดูเนี่ยทั้งผนังทอยเลทกับตัวชาวเวอร์เนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคในการตัดหินเชฟรอนเนี่ยมาแปะตรงนี้เหมือนกันมีเส้นสแตนเลสสีทองทริมมันให้มันดูแบบดูเป็นตัวจบงานที่สวยงามหน่อยครับแล้วก็ผนังหินด้านข้างเนี่ยบางอันเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้น1.50 คูณ 3 เมตรเนี่ยยกมาทั้งชิ้นเลยแล้วก็มาตัดจบที่ข้างในนี้ครับรอยต่อก็จะไม่มีจะมีเป็นไอเดียหนึ่งเลยก็คือเราอยากว่าเพราะการใช้ห้องน้ำที่มันแบบมีหินอ่อนเยอะเนี่ยหินอ่อนมันเป็นวัสดุที่ดูดซึมน้ำค่อนข้างดีซึ่งมันไม่ดี ไม่ดีสำหรับห้องน้ำตัวนี้ใช่ครับฉะนั้นในห้องน้ำนะครับกระเบื้องที่อยู่ที่พื้นเนี่ยเราจะพับขึ้นมาเป็นบัวกระเบื้องขึ้นมานิดนึงถ้าสังเกตตรงที่ผนังเนี่ยหินอ่อนมันจะไม่วิ่งไปชนพื้นเวลาที่เป็นสีเขียวจะไม่ลงไปถึงพื้นนะฮะพื้นเนี่ยมันก็จะเปียกหน่อยแต่ผนังหินเนี่ยมันจะไม่ลงไปแช่น้ำพอระยะยาวเนี่ยพวกหินพวกนี้มันก็ไม่ดูดซึมไม่เปลี่ยนสีไม่มีคราบเชื้อรานี่ก็เป็นแบบไอเดียเล็กๆที่แบบเฮ้ยเรายกขึ้นมานิดนึงเนี่ยโอ้โหได้สิ่งดีๆกลับมาเยอะครับโอ้อันนี้ถือว่าละเอียดเลยแล้วก็ยังสไปเดอร์กรีนก็ตามต่อมาถึงเคาน์เตอร์ล้างหน้าฮิฟเซนเทอร์ตรงนี้ด้วยนะครับลายพวกนี้ก็จะแบบพับลายก็จะวิ่งต่อกันมานี้เลยอย่างที่พี่บอกคือพี่พยายามแรปหรือว่าพับให้ลายต่อกันในทุกๆส่วนจริงๆใช่ครับอย่างที่บอกว่าเหมือนมันเป็นวัสดุ2 มิติเราทำนี้ให้ดูเป็น3 มิติก็ต้องใช้วิธีนี้ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่มีคุยกับพี่ก็คือเรื่องของระบบน้ำร้อนเห็นว่าพี่มีการนำเอาส่วนของแอร์ครับที่มันเป็น VRF Condensing Unit ไปรวมกันใช่ไหมครับแล้วก็เอาความร้อนตรงนั้นมาต้มเป็นน้ำร้อนด้วยนะครับปกติแล้วโครงการอื่นเขาใช้กันไหมพี่แล้วมันแพงไหมยากง่ายแค่ไหนก็ต้องพูดว่าพอบ้านไซส์ใหญ่ขึ้นเราต้องติดแอร์หลายตัวความคุ้มค่าของระบบ VRF ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเล่าให้แค่ฟังตรงๆถามว่ามันประหยัดกว่าไหมจริงๆค่าไฟมันไม่ได้ประหยัดลงนะครับครับแต่สิ่งที่มันได้กลับมาเลยคือการที่เอาความร้อนไปรวมกันอยู่เป็นเซ็นเตอร์อยู่ข้างล่างนั้นเอาความร้อนทั้งหมดเนี่ยเป่าออกอากาศบ้างแล้วก็เอาน้ำยาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับความร้อนของตัวหม้อต้มน้ำร้อนเนี่ยก็ต้องพูดว่าเราไปเซฟไฟฝั่งด้านหม้อต้มน้ำร้อนแล้วก็หม้อต้มนั้นเนี่ยก็ฟีดน้ำร้อนขึ้นมาในแต่ละชั้นได้หมดเลยครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการช่วยประหยัดพลังงานนะพี่นะจริงๆมันเป็นเรื่องสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบเราทำเราก็รู้สึกดีมันแบบคุณค่าทางใจมากครับมุมนี้ดีนะครับพี่วินชอบไหมลงมาอีกทีก็ยังชอบนะครับแล้วก็เนี่ยมองไปเห็นซิลเวอร์โอ๊คแบบสูงๆพี่วินจริงๆนอกจากเป็นสถาปนิกแล้วเนี่ยพี่ก็เป็น developer เจ้าของโครงการด้วยแล้วก็ยังเป็นคนรีวิวอสังหาด้วยนะครับก็มีเปิด channel อะไรทีนี้ที่ผมอยากถามคือพี่ค่อนข้างจะแบบเหมือน
มีมุมมองแล้วก็มีสายตาแบบจากหลายๆด้านเลยเอาเป็นว่าให้คำแนะนำคนที่ดูอยู่แล้วกันครับว่าถ้าเขาจะเลือกโครงการสักโครงการหนึ่งหรืออาจจะสร้างบ้านเองก็ได้ในมุมของพี่คิดว่ามีอะไรที่เขาควรจะคิดถึงบ้างฮะแต่ถ้าเกิดถามเป็นเชิงคิดถึงเนี่ยมันอาจจะ subjective เกินไปนะพี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง location เรื่องราคาเอาเป็นว่าผมถามนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะแบบลืมคิดถึงไปบ้างครับให้ยากขึ้นนะพี่โอเคครับพี่ว่าหลายๆคนคงอยากได้อยู่แล้วบ้านสวยทำเลดีอะไรเงี้ยพวกนี้เป็นของที่แบบเบสิกเบสิกอยู่แล้วจะมีอันนึงเลยมันเป็นเรื่องที่ทำไงที่เราจะได้บ้านที่มันแบบอยู่กันยาวๆแล้วแบบไม่ต้องปวดหัวครับปวดหัวนี่ก็เป็นทั้งเรื่องแบบ maintenance แล้วก็ยุ่งยากด้วยเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับฉะนั้นจริงๆอันเนี้ยมันเป็นไอเดียที่สถาปนิกมีบทบาทเยอะมากเลยเราเนี่ยเป็นคนดีไซน์เลือกของอะไรพวกนี้ครับเราก็จะให้เจ้าของโครงการเป็นคน approve แต่ถ้าเรามีได้ทดลองได้รู้ได้ study ว่าอะไรแบบอะไรเป็นของที่แข็งแรงทนทานสีอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องทำความสะอาดยากครับหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็ของพวกนี้เนี่ยจะเป็นแบบไอเดียนึงที่บางคนก็อาจจะมองข้ามไปบ้างแล้วก็สถาปนิกจริงๆควรจะเป็นคนที่รู้แต่จริงๆเจ้าของบ้านเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ใช่ถ้าเขาบังเอิญมาเลือกแบบของอะไรที่มันแป๊บนึงมันก็ต้องซ่อมต้องเปลี่ยนเสียตังค์เนี่ยก็เรื่องเงินในอนาคตก็จะมีปัญหาได้ซึ่งคนทั่วไปจะรู้ได้ไงพี่สมมติว่าเราไป1โครงการเราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้กระเบื้องที่เขาเลือกใช้มันทนจริงไหมหรือว่าแบบมันเป็นกลายเป็นบทบาทของ developer ที่ต้องคิดดีทำดีในขณะเดียวกันสถาปนิกก็ต้องแบบแนะนำในสิ่งที่แบบดีที่สุดคือทุกฝ่ายต้องจริงใจมากๆในการที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดทีนี้ถ้าเชื่อมโยงจากคำถามเมื่อกี้นะฮะในเวลาที่พี่ออกแบบเป็นสถาปนิกเนี่ยพี่ก็ต้องพยายามเลือกสิ่งที่สวยที่สุดฟังก์ชันดีที่สุดแต่พอเป็น developer เนี่ยคือมันก็ไม่สามารถจะไปสุดทางแบบนั้นได้นะพี่เพราะมันก็มีเรื่องคอสเรื่องงบประมาณแล้วพี่มีวิธีการบาลานซ์ยังไงฮะให้ยังได้สิ่งที่พี่ต้องการแล้วก็โอเคมันก็คงต้องมีผลกำไรหรือผลลัพธ์อะไรที่กลับมาด้วยครับโอเคจริงๆเรื่องพวกนี้คงเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องปวดหัวที่สุดของสถาปนิกอยู่แล้วที่จะต้องออกแบบงานโครงการเราก็มองว่าเราอยากทำในสิ่งที่เราสนุกกับมันมากที่สุดที่จะทำได้ครับวิธีการเลยก็คือการไปมองหาตลาดบ้านอยู่อาศัยที่ค่อนข้างนิชหน่อยเรามีความสามารถมีความ flexible ในการที่จะตั้งราคามีความ flexible ในการที่จะเลือก product หรือทำอะไรที่ออกมาแปลกใหม่ใส่ไอเดียใส่ลูกเล่นอะไรที่แบบเราคิดเพิ่มคิดดีขึ้นยัดเข้ามาเพิ่มได้ในโครงการต่อไปคือเหมือนพี่ก็ตั้งใจเลือกว่าโอเคเราจะขายของพรีเมียมนะดังนั้นก็คือราคามันสูงแต่เราก็จะให้ของทุกอย่างที่มันดีใช่ครับจริงๆอีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกได้ก็คือเรื่องของดีเทลการเลือกวัสดุต่างๆของพี่อ่ะซึ่งนอกจากมันจะดีในแง่ของความสวยงามแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้งานที่เราก็เห็นนะว่าพี่พยายามจะคิดอย่างห้องน้ำแบบพี่ตั้งใจที่แบบหินลงมาถึงเท่านี้นะแล้วกระเบื้องก็เท่านั้นหรืออีกจุดนึงเลยที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆคือเรื่องของการที่พี่จัดการงานระบบให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เรียบร้อยแล้วก็คิดเผื่อไว้แล้วผมว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตเลยหรือแม้กระทั่งโฮมออโตเมชันที่พี่ใส่ไปให้จริงๆมันมีดีเทลอย่างเช่นพี่บอกว่าเดินขึ้นลงโถงบันไดก็ติด motion sensor ไว้มันก็เปิดปิดเองอัตโนมัติไม่ต้องไปกดอะไรเลยหน้าบ้านด้วยใช่ไหมพี่เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ชั้น4ลงมาเปิดสวิตช์ไปเพื่อให้หน้าบ้านมันสว่างเนี่ยอันนี้คือพี่เซตตั้งเวลาโปรแกรมไว้ได้หมดเลยอย่างบางคนเองอาจจะรู้สึกว่าไอ้เทคโนโลยี Home Automation แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่เฮ้ยมันเกินจำเป็นหรือเปล่ามันแพงเกินไปไหมเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งมันหรือเปล่าเนี่ยแล้วคอสก็สูงขึ้นแต่ถ้าเกิดได้ลองมาใช้จริงผมเชื่อว่าจะรู้สึกนะว่าชีวิตเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับซึ่งจริงๆหลักๆมันก็คงต้องเป็นเรียกว่ารุ่นหรือโมเดลหรือยี่ห้ออะไรที่เราเลือกมาเนี่ยมันเสถียรเพียงพอไหมซึ่งเราก็ได้มีการลองทดลองไปติดที่สำนักงานเราจริงๆที่มันแบบตึก5ชั้นเนี่ยไซส์ใกล้ๆกันเราก็ทดลองดูว่าไม่ใช่แล้วมันแป๊บนึงมันใช้ได้เราถึงจะเอามาอินสตอลครับผมนี่ก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่พามาดูซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็
ลองมาดูที่จริงได้ครับอันนี้คืออยู่ที่ไหนนะครับพี่วินพหลโยธินซอย11ครับก็เข้าซอยมาไม่ลึกมากเท่าไหร่ครับซอยนี้เป็นซอยที่เขาทำฟุตบาทใหม่ค่อนข้างกว้างตอนเย็นๆสัก5 โมง 6 โมงเนี่ยโอ้โหจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายเพียบเลยก็เขาคิดมองว่าแบบมันเป็นซอยที่แบบอยู่สบายสงบแล้วก็ปลอดภัยครับใครที่สนใจโครงการวิลาโซ11พหลนารีนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดต่างๆเรื่องของราคาเว็บไซต์ติดต่อไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็มาดูที่จริงได้เลยครับ